เคยสงสัยกันไหมครับว่าในรถที่เราใช้กันมีกรองอะไรบ้างแล้วกรองแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรอายุใช้งานนานแค่ไหนวันนี้แซนด์วิชมีเดียและไส้กรองวิกซ์จะพาคุณไปเจาะลึกกรองทุกแบบกันครับเรามาเริ่มกันที่กรองอากาศพูดถึงกรองอากาศสิ่งที่เรานึกถึงอย่างแรกคือเจ้ากรองเปลือยหน้าตาแบบนี้ไม่นึกถึงเครื่องกรองอากาศมันมีหน้าที่กรองสิ่งปะปนมาในอากาศไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นสิ่งสกปรกที่มีขนาดเล็กที่เครื่องดูดเข้าไปใช้ในการจุดระเบิดครับถ้าเป็นของเดิมๆที่มาจากโรงงานก็จะมีหลายทรงหลายขนาดแล้วแต่ผู้ผลิตจะออกแบบซึ่งก็มักจะใส่อยู่ในหม้อกรองแบบนี้ซึ่งการจะเปลี่ยนก็ต้องรื้อนิดหน่อยสวัสดีครับผมแซนด์วิชฟิกซ์วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองกันครับมาดูการเปลี่ยนกรองอากาศกันเลยขั้นตอนที่1ยกรถขึ้นเฮ้ยไม่ต้องขั้นที่1เปิดฝากระโปรง2หาหม้อกรอง3เปิดฝาหม้อกรองรถแต่ละรุ่นจะเปิดไม่เหมือนกันครับรถคันนี้ใช้น็อตยึดส่วนบางรุ่นจะเป็นคลิปยึดครับ4ถอดกรองเก่าออกแล้วใส่กรองใหม่เข้าไปโดยใส่ด้านที่ถูกต้องอย่างคันนี้จะมีร่องที่จะต้องใส่ให้ตรงกันซึ่งเวลาเลือกซื้อไส้กรองก็ต้องเลือกยี่ห้อที่ควบคุมการผลิตดีคือซีลยางจะต้องพอดีใส่แล้วไม่มีรูรั่วแบบกรองวิกซ์ตัวนี้ครับ5ปิดฝาหม้อกรองเสร็จไปซิ่งได้แน่นอนว่าการเปลี่ยนอะไหล่เดิมๆเป็นอะไหล่เดิมๆอีกชิ้นหนึ่งมันไม่ทำให้รถแรงขึ้นครับแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแล้วปล่อยให้กรองมีฝุ่นเยอะจนอุดตันก็จะทำให้รถอืดและกินน้ำมันมากขึ้นกรองอากาศจึงควรเปลี่ยนตามระยะทางหรือตามที่คู่มือกำหนดคือประมาณ 3-4 หมื่นกิโลเมตรสำหรับรถใช้งานปกติแล้วถ้ารถใช้งานไม่ปกติล่ะถ้าอยู่ในที่ที่ฝุ่นเยอะมากๆก็ควรเปลี่ยนก่อนหน้านั้นครับแต่ถ้าคุณแข่งแรลลี่ก็คงไม่ต้องใช้กรองเดิมๆหรอกนะเกรดเล็กน้อยถ้าใครสงสัยว่าทำไมไส้กรองต้องเป็นหยักๆแบบนี้คือถ้าเราต้องการดูดอากาศปริมาณมากๆผ่านกระดาษกรองแผ่นเล็กๆมันจะอั้นอากาศครับทำให้เครื่องดูดอากาศได้ยากส่วนถ้าเป็นกรองแผ่นใหญ่ๆมันก็จะเปลืองที่มากครับเขาก็เลยเอากรองแผ่นใหญ่ๆมาพับเป็นหยักๆแบบนี้ทำให้มันมีขนาดที่เล็กแต่ดูดอากาศผ่านได้ง่ายครับกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องก็ตามชื่อเลยครับมันทำหน้าที่กรองน้ำมันเครื่องที่เข้าไปหล่อลื่นเครื่องยนต์มีทั้งแบบกระป๋องโลหะแบบนี้กับแบบที่เป็นไส้กรองแบบนี้ครับด้านในกระป๋องกรองก็จะเป็นแบบนี้ว่าแต่นอกจากไส้กรองแล้วมันมีอะไรเยอะแยะล่ะนอกจากไส้กรองแล้วมันก็จะมีวาล์วที่กักน้ำมันเครื่องไว้ในกรองทำให้ตอนสตาร์ทรถน้ำมันไหลเข้าเครื่องได้ทันทีแล้วก็มีวาล์วที่จะปล่อยให้น้ำมันเครื่องไหลผ่านกรองในกรณีที่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วน้ำมันเครื่องสกปรกมากๆจนกรองตันพอกรองตันแรงดันน้ำมันเครื่องจะดันให้วาล์วเปิดทำให้น้ำมันเครื่องไหลเข้าไปในเครื่องแบบไม่ผ่านกรองซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องดีครับแต่ก็ดีกว่าไม่มีน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นในเครื่องแล้วชิ้นส่วนโลหะเสียดสีกันเองอย่ารอให้ถึงขั้นนั้นเลยครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถูกต้องตามระยะดีที่สุดครับส่วนกรองน้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงกรองตัวนี้ก็ตามชื่อเหมือนเดิมครับมันทำหน้าที่กรองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไหลเข้าเครื่องแล้วทำไมเราต้องกรองน้ำมันที่ไหลเข้าเครื่องด้วยล่ะการจะฉีดน้ำมันเข้าเครื่องให้เป็นฝอยละเอียดก็ต้องใช้หัวฉีดที่มีรูขนาดเล็กครับซึ่งถ้าน้ำมันมีสิ่งสกปรกอยู่ก็จะทำให้รูหัวฉีดอุดตันแล้วฉีดน้ำมันได้น้อยลงหรือฉีดไม่เป็นฝอยทำให้เครื่องยนต์จะทำงานได้ไม่ดีจนถึงขั้นทำเครื่องยนต์เสียหายได้เลยครับนอกจากหัวฉีดจะตันได้แล้วถ้ามีสิ่งสกปรกไปทำให้หัวฉีดปิดไม่สนิทน้ำมันก็จะรั่วเข้าเครื่องตลอดเวลาทำให้เปลืองน้ำมันและรถวิ่งไม่ดีจึงต้องมีกรองน้ำมันเชื้อเพลิงมาป้องกันปัญหาเหล่านี้ครับเริ่มจากกรองหยาบซึ่งจะอยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงทำหน้าที่กรองไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปในปั๊มติ๊กและระบบน้ำมันเชื้อเพลิงจากนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงจะถูกปั๊มตามสาย
มาเจอกับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนจะเข้าเครื่องยนต์ซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบตามรุ่นของรถหลังจากผ่านไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะไหลไปถึงรางหัวฉีดซึ่งจะมีกรองอีกตัวอยู่ที่หัวฉีดแต่ละหัวเป็นด่านสุดท้ายไว้ดักสิ่งสกปรกที่อาจจะหลงเหลืออยู่ครับจากนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะไหลเข้าหัวฉีดและถูกฉีดเข้าเครื่องครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงต้องเปลี่ยนตามที่ผู้ผลิตรถกำหนดดูได้จากตารางการดูแลรักษาในคู่มือครับส่วนกรองที่หัวฉีดคนมักจะลืมกันครับและมันมักจะเสียเวลาที่เราเอารถเก่าไปเติมแก๊สโซฮอล์ที่มีเอทานอลสูงๆถ้าใครมีรถเก่าหรือรถที่อยากจูนให้ใช้ E85 ก็อย่าลืมดูว่าหัวฉีดที่จะใช้มีกรองที่ทนเอทานอลได้ด้วยนะครับถ้าหากอยากทราบว่ารถที่ใช้อยู่นั้นใช้ E85 ได้หรือไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้จากผู้ผลิตได้เลยครับกรองแอร์นอกจากเครื่องยนต์สะอาดแล้วความสะอาดในห้องโดยสารก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันครับคุณอาจจะใช้เวลาครึ่งวันนั่งดูดฝุ่นเช็ดทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของรถที่คุณรักให้ดูสะอาดที่สุดแต่ถ้าสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วมีกลิ่นอับรถก็ไม่น่านั่งอยู่ดีครับเอาล่ะที่เล่ามาทั้งหมดเนี้ยสร้างจากเรื่องจริงนะครับรถคันนี้มีกลิ่นอับที่แก้ยังไงก็ไม่หายมาสักพักแล้วไม่ว่าผมจะรื้อพรมมาทำความสะอาดหรือหายังไงก็ไม่เจอต้นตอของกลิ่นจนกระทั่งแอร์เสียครับพอซ่อมแอร์ช่างเขาก็รื้อเอากรองแอร์ใหม่มาเปลี่ยนให้ครับพอเห็นกรองแอร์เท่านั้นแหละผมก็อ๋อเลยครับอ่างล้านตัวเพิ่งรู้ว่ารถรุ่นนี้นะครับใส่กรองแอร์มาให้ด้วย พอผมลองดมนั่นแหละครับใช่เลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าเพิ่งรู้ว่ารถรุ่นนี้มีกรองแอร์มาให้ด้วยแปลว่ารถบางรุ่นไม่มีกรองแอร์แล้วทำไมรถถึงต้องมีกรองแอร์ล่ะถึงรถจะเป็นพื้นที่ปิดจากภายนอกแล้วคุณก็มั่นใจว่ารถคันนั้นสะอาดแต่พอคุณเปิดประตูฝุ่นควันไอเสีย PM 2.5 ควันย่างหมูปิ้งเชื้อราและแบคทีเรียก็จะเข้ามาในรถคุณแล้วพอปิดประตูฝุ่นควันเหล่านั้นก็จะวนอยู่ในระบบแอร์รถและสะสมไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เปิดประตูรถซึ่งจะส่งผลเสียต่อคุณและคนที่คุณรักเมื่อสูดเอาสิ่งสกปรกเหล่านั้นเข้าไปครับการที่รถมีกรองแอร์ก็จะช่วยกรองอากาศในรถทำให้อากาศในรถสะอาดคือทั้งกรองฝุ่นและกำจัดกลิ่นฆ่าเชื้อโรคในรถนั่นคือสิ่งที่คนขายกรองบอกครับแล้วมันสะอาดขึ้นจริงหรือเปล่าเรามาพิสูจน์กันดีกว่าครับกรองแอร์จะอยู่แถวตู้แอร์ครับซึ่งส่วนใหญ่จะเข้าถึงได้จากเก๊ะฝั่งคนนั่งอย่างรุ่นนี้มุดเข้าไปใต้เก๊ะก็จะเจอกับตู้แอร์ครับแล้วถอดกรองแอร์ออกมาได้แบบนี้วันนี้เราจะมาทดสอบกรองแอร์ของ Vix ตัวนี้กันครับเราจะวางเครื่องวัด PM 2.5 ไว้ในรถแล้วเปิดหน้าต่างเอาไว้ครับแล้วลองขับไปหาที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 เยอะๆซึ่งเราก็พบว่าบนถนนมันไม่ได้มี PM 2.5 เยอะเท่าที่คิดไว้ครับจนเราเริ่มท้อแบบเริ่มคิดว่าจะกลับบ้านไปจุดธูปไหว้รถไอ้ควันมันเยอะๆแล้วครับสุดท้ายเราก็เจอรถควันดำจนได้ครับเจอแล้วก็ขับตามเลยแล้วก็ปิดหน้าต่างดักฝุ่นเอาไว้ในรถจากนั้นก็เปิดแอร์เพื่อให้ลมผ่านกรองแอร์ทนร้อนอยู่ตั้งนานครับหลังจากที่เปิดแอร์ได้ประมาณ10นาทีค่าฝุ่น PM 2.5 ก็ลดลงไปเหลือน้อยมากๆครับแปลว่ากรองแอร์ช่วยได้จริงๆนอกจากกรองแอร์ของ Vix จะกรอง PM 2.5 ได้แล้วเขายังร่วมมือกับไมโครแบนทำให้กรองแอร์มีความสามารถในการยับยั้งจุลชีพและกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์คือป้องกันการเกิดเชื้อราและยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียอีกด้วยครับมีทั้งกรองแบบมาตรฐานและกรองคาร์บอนที่เน้นกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วยครับซึ่ง Vix เป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญด้านไส้กรองจากอเมริกาเขาเริ่มผลิตและพัฒนาไส้กรองมาตั้งแต่ปี 1939ไม่ว่าจะเป็นไส้กรองสำหรับรถยนต์รถแข่งหรือสำหรับเครื่องจักรในโรงงานสินค้าของเขาก็จะมีตั้งแต่กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเชื้อเพลิง
และก็กรองแอร์ครับ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Wick Filter by SWE หรือที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศ หรืออีกช่องทางคือ Shopee และ Lazada กดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณ Wick และไส้กรองรถยนต์คุณภาพสำหรับรถของคุณ